คิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่ใครมายืนอยู่ณจุดนี้ก็อาจจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะก็เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อันไหนดีเราก็เก็บอันไหนที่ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกว่ามันลบทำให้รู้สึกแย่อันเนี้ยเราก็ต้องดีลีทออกให้ไวค่ะเพราะว่าคนหวังดีมีเยอะเรารู้ว่าทุกคนหวังดีอยากให้เรามีผลงานที่ดีออกมาดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรู้สึกขอบคุณค่ะที่มีคนซัพพอร์ตเราเยอะแต่อันไหนที่อาจจะลบหน่อยอันนั้นอ่ะเราก็ต้องรีบพยายามจัดการกับความรู้สึกจัดการกับให้มันไวค่ะหนูว่าอันเนี้ยค่ะสำคัญมากสำหรับนักกีฬาทุกคนไม่ใช่แค่หนูสำหรับนักกีฬาทุกคนเลยค่ะสิ่งนี้แบบสำคัญมากๆ